จะเปลี่ยนไฟล์เราบ่อยมากนะอินโดเปลี่ยนไฟล์บ่อยมากนะเราโดนเปลี่ยนไฟล์มาแล้ว1 ครั้งเมื่อวานแล้วมาเมื่อคืนตอนเราหลับอยู่เขาเปลี่ยนไฟล์เราอีกทีคือเขาจะแจ้งในอีเมลอะก็พอเขาเปลี่ยนไฟล์ใช่ไหมเราก็อึ้งไงเพราะมันอีก2 ชั่วโมงจะบินแล้วใช่ไหมแต่พอมาเราไม่มีไฟล์อยู่ตรงนั้นนะคือมันต้องไปบินตอนตี 4แล้วตี 4แล้วต้องไปต่ออีกเครื่องหนึ่งซึ่งมันจะไม่ชนกันนะแล้วตอนนี้เขาก็เลยให้เราบินภายใน30 นาทีแต่เหมือนแบบเขาพาเรามาลัดคิวคนอื่นอะน้ำหนักเกินเปล่าดีซื้อมามาตกปลาต่างประเทศต้อง50 โล2 คนตากล้องไม่คันเบ็ดปกติอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณคันเบ็ดคนเดียวนะอยู่ที่5 โลถึง 8 กิโลบวกกระบอกซูมไงหลายคนถามนะว่ากระบอกซูมตกปลาไม่นับเป็นอุปกรณ์กีฬานะสำหรับแอร์ไลน์ก็เช็คอินปกติก็เป็นโอเวอร์ไซส์ไปมีคนผิดขึ้นมาทันทีเลยทางรถบัสไม่มีคนเลยคือทั้งลำมันรอเราอยู่คนเราอยู่คนเดียวอะรถบัสออกแล้วเมื่อกี้ประกาศชื่อที่ปกติเดินทางนี่ไม่เคยมีใครเรียกนะเดินทางมา20 ปีไม่เคยมีใครเรียกเพราะมาถึงตลอดแต่นี่แบบว่าเปลี่ยนไฟอ่ะจนยัดใส่เราไปเหลือ20 นาทีบินนะยัดใส่เราขึ้นไปแล้วเลยเขาเลยต้องประกาศเรียกเลยไม่ดูเลยเดี๋ยวเดินขึ้นเครื่องเขินนะ3F maksudnya yang stretcher. Oh iya betul. Untuk Ambon dengan nomor penerbangan ID 617. Dengan business class ตากล้องเป็นไงครับbusiness class สบายดีโอ้โหเขาอัปเกรดให้ตากล้องมันเดินมาทีหลังไงบอกนี่เข้าไปเลยพิเศษครับไฟมันเต็มไงพออัปเกรดให้อันเดียวจริงๆก็อัปเกรดเรานะเปลี่ยนสายการบินให้เรามาเร็วขึ้นแต่ของพี่เป็นคนแรกนะที่เรามา2 คนแรกเขาก็เฮ้ยเนี่ยได้ที่หรือที่สุดท้ายพอดีอีกหรือที่นี้ใช่ไหมตากล้องไปนั่งพิเศษเลยแอกเลยแข็งเลยรู้เลยว่าคนนี้มารับเราเนี่ยนะรู้ได้ไงมารับเรามีฟิชชิ่งไงดูเขาบอกว่าอย่ารบกวนตกปลาอยู่มันไปถ่ายนี่เราอยู่ข้างใต้บอร์เนียวทิ้งหน้ากากก่อนเราอยู่ข้างใต้บอร์เนียวนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเป็นปาปัวนิวกินีแล้วนะครับมันก็เลยเขียวยิ่งกับจูราสสิกคือเขียวมากเลยเรามาไกล8,400 โลอ่ะ8,400 โลแบงคอกจาการ์ตาเกาะอัมบอนแต่ถ้าตีเส้นตรงก็ 7,000 นิดๆแต่เราไปจาการ์ตาก่อนเนี่ยเขียวขนาดนี้ตื่นเต้นว่ะYes, 1 hour to pier. Just 1 hour to pier. Yeah. เรายังไม่จบเรานั่งมานี่24 ชั่วโมงแล้วจากเมื่อวานออกจากกรุงเทพมาใช่ไหมออกจากเกิน24 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวต้องนั่งรถจากนี่1 ชั่วโมงไปที่ท่าเรือนะไปท่าเรือนะยังไม่จบนะแล้วก็นั่ง2 ชั่วโมงข้ามไปอีกเกาะหนึ่งข้ามเรือเฟอร์รี่ไปอีกเกาะหนึ่งเท่านั้นไม่พอนะขับรถอีก5 ชั่วโมงเพื่อถึงที่พักจะล่อ2 วันเต็มๆแล้วเนี่ยแค่เดินทางอย่างเดียวและเล็บอัมบอน
เรือนี่พอๆกับเรือสมุยทำงานเลย มีนอนด้วยข้ามเลยเราจะนั่งเรือกันชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวไปดูดาดฟ้าดีกว่าดูดาดฟ้ากันน้ำยังใสอ่ะนี่ขนาดท่าเรือนี่เกาะแรกจบเดี๋ยวไปเกาะ2อยู่ข้างหลังเรานะครับเดี๋ยวนั่งเรือประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็ขับรถอีก5ชั่วโมงหมดวันพอดี สรุป2 วันเต็มๆนะเราจะไปหาปลาที่เรามาหาเนี่ยโอ้โหถือว่าไกลเลยเนี่ยไม่คิดเลยว่ามาอินโดเนี่ยคราวนี้จะไกลขนาดนี้เพราะมันจะเกือบแตะปาโปนิวกินีอยู่แล้วนะครับ 8,400 โลจากกรุงเทพเหนื่อยมากเลยเหนื่อยยิ่งมันตกปลาเหนื่อยว่ายิ่งปลาโล เหนื่อยต้องเก่งตาม เหนื่อยพี่ฮะนั้นนี่เราอยู่บนยอดนะขับมาหลายชั่วโมงเราอยู่บนยอดแล้วเดี๋ยวเราเห็นแล้วพวกนี้เราจะตกปลาตรงไหนเขาบอกแล้วว่าอ่าวนี้เนี่ยข้างหน้าเป็นแม่น้ำปากแม่น้ำที่ปลาที่เรามาตามหา black bass กับ spot tail bass อยู่นะครับปลาแบสจุดกับปลาแบสดำใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะฮะเราเลยนี่ไปนะแต่ว่าที่ตกปลาของเราทั้งหมดอะที่ตกปลาทั้งหมดก็คืออ่าวนี้เลยเราอยู่บนยอดแล้วเรารู้แล้ว fishing ground เราอยู่ไหนก็พรุ่งนี้ไปลุยกันนะใกล้แล้ว30 กว่าชั่วโมง ถึงแล้ว Spot Tail 30 กว่าชั่วโมงถึงแล้ว โอเคข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ3 ปีแล้วจริงๆทริปเนี้ยผมจองไว้3 ปีแล้วแต่ไม่ได้มาเพราะโควิดในที่สุดก็ได้มาแล้ว after 3 years finally we got here นี่ก็คือ Hall of Fame Hall of Fame สำหรับคนที่ได้ปลาสวยๆนะครับก็จะมีทั้ง black bass นะครับหลายคนเคยรู้จักนะมันเหมือน mangrove jack นะหรือว่าแดงเขียวบ้านเราแต่มันเป็นสีดำแล้วก็ไม่ใช่สีดำเลยเขาเรียก black bass มันไม่ค่อยดำหรอกนะแล้วก็มี spot tail ที่นี่จะแบบว่าเด่นมากเรื่อง spot tail นะครับ spot tail กับ black bass นี่ก็มีตั้งแต่อินโดปาปัวนะครับออสเตรเลียไม่มีนะมีแต่ว่าในโอเชียนี่แหละนะครับก็จริงๆที่อยากมาที่นี่เพราะว่าอยากได้สปอตเทลที่คือสปอตเทลเนี่ยมันจะมีจุดนะแล้วก็ทองเหลืองๆหน่อยสวยมากแบ็คแบสมีหลายที่แต่สปอตเทลใหญ่ๆมีที่นี่อย่างดูอย่างเนี่ยตัวนี้ลุงไอรอนแมนนะครับที่ทำคัน4 ท่อนนะครับคือคัน4 ท่อนนี่ไอรอนแมนตัวนี้มาสัก6 กิโล7 8นะครับนี่ก็นี่อันนี้นี่ตัวนี้ใหญ่นะปอดใหญ่เลย Is it yours 15 ตัวนี้15 โลตัวเนี้ยดิในรูปมันจะดูยากในรูปในวิดีโอยากเพราะตัวจริงน่ะมันหนาอย่างหลายคนดูในวิดีโอว่าเอ้ยตัวนี้ไม่ถึงหรอกแต่จริงมันมีความหนาของปลาความหนาความคมซึ่งในรูปมันถ่ายทอดออกมาไม่ได้ไม่เหมือนนะอย่างเงี้ยเขาคือเขากอดเลยตรงเนี้ยอย่างผมมองสัก10 กิโลแต่นี้เขาบอก15 กิโลเลยนะมันก็มีเล็กๆยันนะ The biggest one you seen in almost 20 right 20 kilo I see. More than 30. more than 30 spot tail more than 30 Spotted tail.
spot the tail like but not with oh not being a rod and lure local. local เขาบอกเคยเห็นสิ and black bass 30 But all 30 yeah black bass usually bigger bigger. โอเคแล้ว3 ปีเราไปลุยกันวันนี้ไปหาปลาในฝันนะ จริงๆมองมานานมากมองมา 6-7 ปีแล้ว ในที่สุดก็ได้มาจอง3 ปีโควิดขั้นไว้วันนี้แหละ ตามหาปลาในฝัน โอเค let's go Let's go. Bro, like bed. อ๋อ Like bed. เรือโดดขึ้นมาบนเรือเลยปลาซาดีน อ๋อเยอะมากตกใจเรือโดดขึ้นมาบนเรือเลย เนี่ยที่เขาทำเฮ้ย เอา เนี่ยที่เขาทำเป็นไอเหยื่อปอนมากหลายๆตัวเป็นซาดีนตัวนี้เลยไปเดี๋ยวการเดินทางไม่จบเลย โอ้โหวันเหนื่อยทั้งวันวันนี้มาอีกนั่งเรืออีกชั่วโมงนึงไปเคาะประตูหน้าบ้าน น็อกเรียลเมาส์นะครับก็ปลาพวกแบ็กแบสมันจะเหมือนพวกแดงเขี้ยวนะในตระกูลเดียวกันลูชานัสก็เป็นกระพงที่แบบว่าอยู่ในป่าชายเลนและแน่นอน ปากแม่น้ำอันนี้เป็นคลองเข้าไปนะครับอันนี้เป็นคลองแรกที่เราเจอเรามีอยู่หลายคลองเลยในอ่าวนี้จะดูสีน้ำเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีดินออกมาแล้วมันออกจากแม่น้ำมาเราจะหาแบล็กแบสกันข้างหน้าปากแม่น้ำก่อนเข้าข้างในจะเป็นพวกสปอตเทลนะครับแบล็กแบสจะชอบปากแม่น้ำมากกว่าแต่ทั้งสองชนิดอยู่ในแม่น้ำหมดขึ้นนู่นถึงน้ำไหลถึงน้ำจืดเลยแต่ปากแม่น้ำมาหาแบล็กแบสบีสต์225มันเหมือนไม้จิ้มฟันของแบล็กแบสแน่นอนกินตัวเก่งกันเลยบราดสตัวนี้เปลี่ยนเบ็ดนะไม่ต้องเปลี่ยนเบ็ด ตัวนี้เอา 5x มาหลายคนคงไม่เห็นนะตัวนี้เป็น 5x ในกล่องแบบว่ากล่อง25นะครับ 5x เลย 5x ลูกหมุนเราจะต้องใช้เป็น fast touch นะครับเพราะว่า fast touch เนี่ยโคตรแข็ง duo Yeah. นี่คันสั้นแอลแมน3-4 ท่อนมาด้วยไม่5 ท่อนแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าเลยเราเข้าไปลึกๆมันเป็นป่านะครับแล้วเอาคันสั้นมาเด็ก10 โลถึง70 โลเลยมาBrad ass Right. try what Thai is going out บอกให้หมุนช้าอุ้ยเขาบอกให้หมุนช้ามันจะอยู่ที่ขอนไม้เมามียอดขอนไม้มียอดขอนไม้มีขอนไม้แต่ไม่มีปลาตกปลาไม่สะดวกแล้วเดี๋ยวขอเส้นเจ้าที่ก่อนขอฝากเนื้อหนังของคนไทยไว้
First thing, you need to plant some Thai in here. I'm sure nobody, no Thai ever shit here. Be the first Thai to shit. Finish the job. เราได้ทิ้งความเป็นไทย หลุมเลย เราได้ทิ้งความเป็นไทยไว้ในดินแดนของอินโดปาปัวเรียบร้อยโอ้สบายตูดอ่ะยิงไม่เอาจริง ตกปลาไม่ได้ ตอนนี้ตกได้แล้วโล่งมาโลโล No the island up there มาโลโล ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้มันคือฮอตสปอตครับเราตีมิสโดตีจนกว่ามันจะกัดตีเลียดมันใช่ตีตะเพียนนะครับถึงเงินSlow down. Tomatis. Baru muka-muka sembah-sembahin. คนโลคอลอ่ะคนชาวบ้านที่อยู่แถวเนี้ยหน้าตาก็จะไม่เหมือนคนอินโดจะเหมือนแบบว่าทรงแปซิฟิกไอแลนด์หน่อยก็เหมือนทรงคนปาปัวเพราะว่าเกาะถัดไปเนี่ยมันเกาะปาปัวแล้วมันเวสต์ปาปัวนะครับหน้าตาเขาก็เลยแถวเนี้ยไม่ค่อยเหมือนคนอินโดGonna be fish here. No, he's inside. Why? Both man's right. Casting skill is very good, but no lucky. Still no lucky. บอกตีแม่นชมคือแบบปลอบใจไงปลอบใจ ปลอบใจว่าพามาไม่ได้ปลาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นคอนดิชันนะบางทีแม่น้ำเราเข้ามามันก็ไม่กัดทั้งแม่น้ำอ่ะแล้วแม่น้ำคือผมบอกแล้วว่าไปแม่น้ำต่อไปดีกว่าเพราะมันมีปากคลองหลายคลองไปคลองอื่นเดี๋ยวถ้าคลองนี้ไม่กัดคลองนี้ตีมา2 ชั่วโมงแล้วไม่กัดไม่มีเลยตียัดแบบเขาฮะคือยัดเข้าไปเลยเบ็ด3 ทางคือมันไม่กัดอ่ะต้องยัดแต่เผื่อปลาอยู่ข้างในอ่ะมันเป็น ambush predator นะเป็นปลาที่แบบชอบซุ่มแล้วโจมตีอ่ะเรายัดเข้าไปไม่กัดคือไม่กัดย้าย Here you consider the small size to use here but if you were you can catch 10 kilo with this Yeah, sure. It's so stupid yeah because fish bite only that one lift off Oh.อย่างที่บอกไปแม่น้ำอื่นดีกว่าแม่น้ำนี้นิ่งเลย
เลยไม่มีคนไม่มีขยะน้ำอย่างใสอ่ะกิฟอะแม่น้ำใหญ่ขึ้นฝาแม่น้ำใหญ่ขึ้นน่าจะมีทางเลือกให้เราเยอะขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยหมายเนี่ยตรงนี้เนี่ยไอ้พุ่มเนี้ยมาทุกครั้งได้ทุกครั้ง การันตี Yeah. 10 out of 10. How many fish you get? How many times? 10 out of 10. 10 times. Damn thing. มันไม่กัดอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงน้ำใสๆเลยนะครับเขาบอกน้ำมีก็กัดดีเป็นพวกแบ็คแบสแต่ถ้าไม่มีเราก็ย้ายโซนขึ้นไปเผื่อมันกัดข้างบน โอ้ยแม่งอเมซอนชัดๆเลยดูดินะยังดิบโคตรอเมซอนปลามีไหมมีไม่ได้แดก ตอนนี้เปลี่ยนแผนนะครับเราจะเล่นไปเรื่อยซุ้มเล็กซุ้มใหญ่ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่เล่นไปตอนนี้ปลาไม่กัดครึ่งวันแล้วไม่กัดเลย เราจะเล่นตรงที่มีต้นไม้แบบหมายใหญ่ๆเท่านั้นนะครับวันนี้ปลาไม่กัดเลยแย่มากนะเอาตรงที่แบบเป็นฮอตสปอตจริงๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยตีเลี้ยงแถบเลยมีต้นไม้เยอะอุปสรรคเยอะนึงใช้ P8 เลยนะไม่มีผ่านไปเลยแต่ตอนนี้ต้องขยี้แล้วYeah, because it's too fast. I think. Yeah. 8,000 กว่าโล 300,000 กว่าบาท ยังเหลืออีกหลายวันพี่ วันนี้ไม่ต้องได้แล้วไง ไม่ต้องได้แล้ววันนี้กระแทกไปทีนึงไม่เอาถ้ามันเอากินไปแล้ว Spot. 8,444 kilometers. One dish of spot tail. A dish size. I knew it's gonna be like this. I knew my first spot tail was gonna be like, God damn it, God so small. God giving me this, giving me like the smallest spot tail you ever seen in your life. When you post picture, I don't ever see spot tail this size. God damn it. 8,000 กิโล Brad ass spot tail นะเห็นว่าจะมีจุดข้างๆนะครับดูหน้าดูสีหน้าข้างๆเขานะลูกตาฟันก็คือ Mangrove Jack Mangrove Jack ดีนี่เองนะก็คือตระกูลพวกปลากระพงแต่ไม่ใช่พวกกระพงขาวนะเป็นพวกกระพงแดงนะครับที่คนละตระกูลกันนี่คือจุดเริ่มต้นอยากจะบอกจุดเริ่มต้นที่ดีไม่ใช่ นี่คือรางวัลปลอบใจก่อนฝนมานะ1 ตัว
โอเคCapitano good fish good fish good fish nice Mantap. Basa, no basa. Kecil. สปอตเทลตัวแรกนะครับตอนแรกว่าอยากจะเอาตรงๆว่าอยากรู้รสชาติเป็นไงมาทำกินนะเขาบอกว่าเราตั้งใจว่าตัวเล็กจะทำกินแต่ว่าพอดีตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นความประทับใจครั้งแรกนี่คือสปอตเทลตัวแรกตกได้ในชีวิตนะครับกระพงจุดดำขอปล่อยนะครับเพื่อว่าอาจจะมีตัวใหญ่มาตัวแรกที่ตกได้จะไม่โดนเรากินแน่นอนไปมา coming back to me น่ะฝนตกอีกแล้วเก็บกล้องอีกแล้วเป็นไง ไปไหนไม่เคยหนีเลย Oh my mother rains let's go Inside. I told you spinner bait would work. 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 I told you spinner bait work. Nailed it right in there. Spinner bait ตรงน้ำเค็ม See? 2 fish, not even 3 kilos. ในสารภาพที่คนพามาหย่อนคือเราหาปลายากมากเลยต้องตีแย่สวินเดอร์เบดเข้าไปอ่ะแล้วปล่อยจมปุ๊บสวนเลยนะปลาเก๋าสวย Good dinner โอ้ข้างข่าว โอ้ข้างคาวตัวเริ่มเลยทุกคนถ้าอย่างนี้600จิ๊กไม่พอเนี่ยลบขึ้นโอ้สปอตเทลฮะแบ็คแบสแบ็คแบส not yay I need 2 digits need 2 digits ในที่สุด3 สปีชีส์โอ้โหเหมือนไม่ดีใจเลยนี่ตัวแรกในชีวิตเลยเนี่ยแบ็คแบสแต่แบบว่านี่เราตกลงมาย้อนหา2 digit ไม่ใช่เหรอโอ้โหมันอยู่ใต้นี่จริงๆทุกคนมันอยู่ใต้นี้จริงๆคือเราเปลี่ยนใหม่อ่ะตอนแรกเล่นหลายอย่างมากเล่นแบรดแอสมันดำได้ 2-3 เมตรใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นโกลดิกเกอร์6 เมตรลงไปข้างล่างเลยตัดจริงๆวันนี้การปิดนะนี่อุตส่าห์ขนสวิงมาเป็นไงขนสวิงจากกรุงเทพ
ว่าตัวนี้มัน4โลอยู่ 8,000 กว่าโลในที่สุดนะเราก็ได้3 สปีชีส์แล้วนะครับได้ Spot Tail ได้ Grouper แล้วก็นี่ครับ Black Bass นะครับที่ทุกคนเคยหลายคนพูดถึงกันนะ แต่ตัวนี้เป็นจูนายนะครับจูนายคือปลา Black Bass ตัวเล็กนะครับมันจะมี stripe ก็คือลายนะดูลายข้างๆมันนะจะมีแถบนะครับมีแถบมัน 6-7 แถบจะรู้ว่ามันคือปลาที่มีขนาดเล็กอยู่นะครับนะมันนี้เราก็เหมือนแมงกรอบแจ็คนะครับปลา Black Bass จะเหมือนแมงกรอบแจ็คคล้ายๆกันนะครับแต่สีจะค่อนข้างจะเข้มกว่าแมงกรอบแจ็คก็คือไอแดงเขี้ยวบ้านเราแหละแต่ตัวนี้สีดำเขาเรียก Black Bass มันไม่ใช่สีดำสินะมันคือ Black Bass นะครับมันจะต่างกันนะมันตัวใหญ่มากตัวใหญ่20 โลเลยนะครับ20 โลตัวได้สบายๆแต่ตัวนี้นี่ประมาณสักผมตีสัก4 โลได้นะมันหนาอยู่ด้านข้างอาจจะดูไม่ค่อยหนานะแต่ว่าเนี่ยนะครับเนี่ยBlack Bass อยู่ตั้งแต่โอ้โหอินโดปาปัวโซโลมอนนะครับนี่เราก็มาอยู่ใกล้ๆปาปัวนิวกินีนะเกาะอินโดตามหาทั้งวันต้องไล่ระดับจริงๆวันนี้กัดยากมากเขาบอกกัดยากจริงๆโอเคถือว่าเราได้มาแล้วนะสำเร็จข้ามน้ำข้ามทะเลมา Black Bass ตัวแรกในชีวิตสวิงอุตส่าห์เอามาเป็นไงสวิงนี่อนุบาลปลาได้ดีด้วยนะโอ้เฮ้ ที่ตั้งใจมาจะเอามาเลข2 หลักเฮ้ย Goose look at it when I'm happy hey yes คือที่คุยมามันต้องเลข2 หลักไม่ใช่ปลาแบส4 โลไม่ใช่ปลาแบสเด็กคือมันต้องสีเข้มๆกว่านี้ไปนี่ดูมืดๆนี่บ่าย 2 ครึ่งอะเนี่ยฝนมาไม่เลิกจะต้องมีใหญ่กว่านี้ไปหากันคนบ้าไปเลยดูว่าทำไมใครเคยดูกองเลยทุกเรื่องบุซ่าเพราะว่าเป็นภาษาอะไรยูก็ฟาร์มใหญ่ปลาใหญ่กลางฝนเลยดูนี่โอ้กัดหน้าเรือเลยตกกลางฝนเห็นไหมตัวเนี้ยมันเริ่มผ่านสเตจของจูไนท์คือไวอ่อนนะลายข้างๆมันเลยหายไปนะครับเรือต้องตีแทงน้ำมันขึ้นสูงนะครับเราก็เลยต้องลงไปลึกขึ้นเลยใช้เหยื่อที่มีความลึกนะกุซ่า what is it? Oh, but it's not big. อย่างน้อยเราก็ได้ตัวที่เป็นผู้ใหญ่นะวัยโตไม่มีลายข้างแล้วนะครับเนี่ยเป็นไงมันแดงเขี้ยวไหมแต่สีไม่เหมือนนะดูดิอย่างนี้แหละอยากหา10 โลจริงๆก็ได้20 โล อยากได้20 โลขอวันทริปนี้ขอเลข2 หลักไว้ก่อนนะป้ายที่นี่เขา catch release นะครับI got it bigger. It's probably like 6-7 kilos. But when it come up on the surface, like so small. Oh God. Oh God. เห็นไหมทำคลิปเป็นวิดีโอให้ดูเลยลำบากแค่เปียกติดตลอดเลยป้า
what's Manta ได้โทรฟี่ไหมวันแรกกลับมาปางแม่น้ำเช้า เพราะต้องกลับบ้านต้องกลับที่พักแต่ฝนตกไม่เลิกเลย มาถึงฝนตามแล้วเนี่ยBig one. เกือบหยุดไม่ได้นะเกือบหยุดมันไม่ได้เกือบหยุดมันไม่ได้เกือบหยุดมันไม่ได้โอ้เกือบหยุดมันไม่ได้โอ้โหไปแรงเยอะอย่างนี้เนี่ยโอ้มันแรงมันเยอะอย่างนี้เนี่ยโอ้mundurโอเคนี่มันเป็นภาษาโอเคภาษาโอ้GT what the GT what the no GT ภาษาอุ้ยติดโอเคภาษาโอ้ I wonder why it's so powerful damn it it's a GT oh almost 10 kilo GT แม่น้ำโอ้ GT อ่ะดูมันโอ้โห What you reckon cuz this one 10 kilo GT บัสซ่านี่ใหญ่10 โลแน่ What do you think I think like 13 Yeah. 13 โลได้ใหญ่มากนางดูดิปิดตัวเราหมดเลยอ่ะหัวยังใหญ่อ่ะดูกินแบรสเต็มปากตอนแรกคิดว่าโซมาซี่ Black Bass คิดว่า Black Bass แล้วแต่เป็น GT เข้ามาปากแม่น้ำโอ้โหยังใหญ่อ่ะนี่เป็น GT แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยตัวนี้ที่ตกได้10 กว่าโลตัวนี้10 โลต้นๆเลยอ่ะยังหนักอ่ะโอ้สุดยอดอ่ะโอ้กินเต็มปากดูดิคิดว่าเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยดีนะเบ็ด 5x อันตรายมาก คิปเปอร์ยังเอาไม่อยู่เมื่อกี้เนี่ยปากมันใหญ่ดูดิคิปเปอร์กิปไม่ได้อ่ะปาก GT ตัวนี้ใหญ่มากอ่ะเนี่ย ยับหมดเลยนี่ปลาตัวแรกเลยแกะเมื่อเช้าโอ้โหดู80 ปอนด์ดิเละอ่ะเดี๋ยวขอพักปลาแป๊บนึงนะทุกคนเนี่ยที่ทำสวิงใหญ่มาเนี่ยเพื่อนี้เลยเพื่อที่จะให้เราได้ดูป่าได้โอ้แต่ตัวนี้10 กว่าทีแม่น้ำอุ้ย โอ้โห
บัซ่าบัซ่าอะไรนะ Besar, mantap. บัซ่าตกลงบัซ่าแปลว่า ใหญ่มันต้าว่าดีนะครับภาษามาลายูดู โอ้โหดูมันกัดยับอ่ะในเวลา 5x ไม่สะเทือน10กิโลตัวนี้แน่นอน10กิโลเพราะว่าปวดหลัง ปวดหลังโอ้โหดูเมื่อกี้เอาตาช่างมาแล้วนะแต่แบตหมดซะก่อนโอ้โหฝนผ่านไปแล้วนะครับทะเลเรียบสวยงามแต่ตอนเราตกปลานี่แบบ ยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดเละมากไปไหนก็เจอฝนนะมาออกจากเมืองไทยมาอยู่ที่อินโดแถวนี้ก็ยังพาฝนมานะครับเรามาหาสปอตเทลก็ได้แบบเขาบอกคนพาบอกฮะปกติไม่มีนะตัวแค่นี้ คือสภาพทุกอย่างดีหมดนะแต่แบบปลาไม่กินอ่ะฝนตกแล้วยังได้แบ็คแบสเลยนะการไล่เหยื่อก็คือต้องไล่ตามระดับน้ำมันด้วยนะถ้ามันอยู่ระดับไหนก็หาจนเจอมันกินระดับลึกมากอ่ะ4 เมตรบวกลงไปข้างล่างนะครับก็วันนี้เอาได้ไอรอนบัมเปอร์มีแบ็คไอรอนแมนนะครับเอามาใช้ได้อยู่คือเป็นชุดหนักเลยนะนี่เป็น P8 Package นะก็ช็อคเรโวด60 กับ 80ไม่งั้นไม่ได้ลบจริงๆแล้วเป็นปลาที่แบบมันเป็นปลาที่ซ่อนอ่ะมันไงนะตัวแบ็คแบสที่มันกินมันกดคันอ่ะนี่คัน10-20นะกดแบบหัวทิ่มอ่ะถ้าไม่ใช้มาสเตอร์ 5x นะคือถ้าไม่ใช่เบ็ด 5x รับรองง้างนะครับไม่ได้หรอกขนาดแค่ตัวที่เราตกได้เนี่ยเรามีตกได้ตัวโลเรามีตกได้ปลาเก๋าแล้วก็แบ็คแบสประมาณ4 กับ 5 โลแค่นั้นน่ะจะเจอตัวไซส์10อ่ะโอ้โหไม่หัวทิ่มเลยเหรอนะครับก็ยังไงก็อยู่ต่ออีกหลายวันนะเป้าหมายของเรามาตั้งไกลขนาดนี้จะถึงปาปัวแล้วเกาะต่อไปนี่ก็ปาปัวแล้วก็ถึงตรงนี้เลยเป็นอินโดปาปัวนะครับก็มันใกล้ปาปัวนิวกินีมากถึงนี่ต้องหาสปอตเทลให้ทุกคนดูให้ได้นะอยู่ต่ออีกวันมีแน่นะกับกด subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าทริปหน้าก็ทริปนี้แหละแต่คลิปต่อไปเจอกันแน่เราจะมาปุ๊ซ่า ให้ได้นะไปละมีกรุ๊ปเปอร์ไปให้แม่บ้านนำกินนะครับวันนี้ก็นะพอเราตกปลาอย่างพอเพียงนะแล้วก็มีหมายดีๆอย่างนี้นะมันเป็นสวรรค์นักตกปลาเลยนะกรุ๊ปเปอร์วันนี้ขอ1 ตัวแล้วเจอกันนะไปแล้ว